ผยภาพล่าสุดเบสคัมซิงรูปเดียวแฟนๆโยงโพสต์ถึงรักใหม่ก่อนเจอแคปชั่นชัดเจนเรียกได้ว่าถูกจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับนักแสดงยูทูบเบอร์สาวสวยอย่างเบสรักวดีคัมซิงที่หลายๆคนให้ฉายาว่าโสดสวยแถมสายเป้สุดๆที่ล่าสุดเจ้าตัวเพิ่งถอยรถคันใหม่ป้ายแดงรูราสุดๆแต่หลังจากที่เจ้าตัวได้ประกาศตัวว่าโสดแล้วทางแฟนๆจับจิ้นกับแพทริกปวริศชายาแพทริกลูกเจ้าสัวหลังจากได้แวะเวียนกันมาขายขนมจีบให้กันอยู่บ่อยๆล่าสุดสาวเบสได้โพสต์ภาพผ่านไอจีส่วนตัวเป็นภาพที่มาในลุคชุดดำและหลายๆคนโฟกัสที่แคปชั่นโดยมีข้อความระบุว่าสีดำต้องคู่กับสีขาวถ้างั้นพี่ใส่สีขาวหนูคงต้องใส่สีดำเพราะแคปชั่นของสาวเบสทำให้หลายๆคนโยงไปถึงโพสต์ล่าสุดของหนุ่มแพทริกโดยในโพสต์นั้นเจ้าตัวได้ใส่เสื้อสีขาวแถมสาวเบสยังได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกด้วยงานนี้ทำเอาแฟนๆจับจิ้นกันไปใหญ่